สำหรับคุณหมอที่จะมาพูดนะคะก็เป็นหมอถึง2 ปริญญานะคะตอนเจอกันป้าจิ๊บบอกโหปริญญาเดียวเรายังเรียนยากแล้วเลยทำไมเรียนได้ทั้ง2 ปริญญาเป็นแพทย์หญิงเป็นทันตแพทย์หญิงสมัยที่สาวอยู่นะคะวัยรุ่นเป็นนักยิมนาสติกทีมชาติทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยไปแข่งขันเกมได้คนเดียว3 เหรียญทองแข่งขันฟันดาบโดยมีโค้ชเป็นชาวจีนก็เรียนอยู่แค่ปีเดียวก็ได้เหรียญทองแล้วพอเลิกทำยิมนาสติกแล้วก็ไปเป็นโค้ชให้กับเด็กไทยแล้วในปีนั้นเด็กไทยไปได้เหรียญทองชนะรัสเซียทำอะไรก็ไม่ธรรมดาเลยแล้วพอมาเจอกับป้าจี๊ที่โยคะนะคะตอนนั้นปีแรกที่มีการแข่งขันโยคะก็ได้โยคะอันดับ1ประเทศไทยเดินทางไปประกวดที่อเมริกาได้อันดับ8ของโลกเพราะสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าไม่ทำมามากแล้วมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำไปได้ทั้งหมดแต่มองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับมันยังไม่ใช่มันมีอะไรบางอย่างเนี่ยขัดแย้งอยู่ภายในตัวเองเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ทำเนี่ยก็กำลังคิดว่าแล้วชีวิตเราแสวงหาอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะให้เธอเป็นผู้มาพูดให้ฟังนะคะแพทย์หญิงทันตแพทย์หญิงอัญชยาแย้มสุคนค่ะค่ะก็อย่างที่ป้าจีบอกค่ะคืออาจจะเป็นคนที่ทำอะไรมามากมายจนรู้สึกว่าสิ่งนี้มันคือความล้มเหลวในชีวิตไปแล้วเพราะสิ่งที่รู้สึกว่าย้ำกับตัวเองว่าเราเป็นคนเก่งมาตลอดเรียนก็อยู่ในระดับต้นๆของคลาสพอเข้ามหาวิทยาลัยก็รู้สึกว่าในความเป็นหมอนี่เรานี่แบบเก่งจังเลยเนาะเข้าทันตแพทย์ได้อีกสักพักนึงก็ไปเรียนแพทย์อีกใครเขาจะทำได้อย่างเราย้ำตัวเองแต่เรื่องแบบนี้ค่ะแล้วแม้กระทั่งเล่นกีฬาก็จะไปคิดว่าเรานี่มันเป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็ต้องเป็นระดับท็อปของประเทศแล้วเพราะฉะนั้นในความเก่งแบบนี้ค่ะมันเป็นดาบ2 คมสำหรับตัวเองทำให้รู้สึกว่าตรงนี้นำความรู้สึกล้มเหลวกลับเข้ามาในความรู้สึกเพราะว่าในความที่เราย้ำตัวเองบ่อยๆว่าเราเป็นคนเก่งมันทำให้อีโก้ของเรามันมากเหลือเกินมากซะจนฟังใครไม่ได้จนรู้สึกว่าสิ่งที่คนอื่นพูดมาธรรมดาเรารู้หมดแล้วเขาไม่เก่งเท่าเราหรอกเราเป็นหมอนะหรือบางทีแม้กระทั่งขนาดคุณพ่อคุณแม่พูดมาก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นชนิดที่ว่ารุนแรงคือสามารถเถียงพ่อแม่แบบไม่อายฟ้าดิบนะคะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเรียนเยอะๆแล้วเรากล้าเถียงพ่อแม่ขนาดนี้แสดงว่าความฉลาดข้างนอกมันเป็นคนละคำกับคำว่าปัญญาของพระพุทธองค์เพราะถ้าเรามีปัญญาจริงๆเราต้องแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรควรเพราะฉะนั้นก็เลยพยายามที่จะหาวิธีแสวงหาวิธีมาตลอดว่าทำยังไงเพราะในสมัยพุทธกาลทำไมคนฟังธรรมจากพระพุทธองค์ช่วยลัดนิ้วมือเดียวดวงตาเห็นธรรมสำเร็จธรรมในขณะที่คนเหล่านั้นยังสามารถใช้ชีวิตปกติและพระพุทธองค์ก็เดินทางเผยแผ่ธรรมะต่อไปอะไรคือแก่นแท้แก่นธรรมอันนั้นที่ทำให้คนสามารถปฏิบัติได้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพอมาเจอพระอาจารย์ที่พระอาจารย์มาสอนในเรื่องของจิตต้องบอกว่าวันแรกมันเหมือนได้คำตอบชีวิตเลยค่ะเพราะแต่ก่อนไม่เคยรู้จักเลยรู้จักแค่คำว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติตามรูปแบบต่างๆที่เราต้องเข้าวัดแต่ไม่เคยได้ยินคำว่าฝึกจิตคืออะไรแต่พอหลังจากได้ฝึกแล้วก็ได้ปฏิบัติต่อเนื่องต้องบอกเลยว่าสิ่งนี้มันคือแก่นธรรมหรือสำหรับหมอเรียกมันว่าสิ่งนี้แหละคือใบไม้ในกำมือเดียวเพราะในเรื่องของจิตพูดได้เลยว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันคือสิ่งที่เป็นสากลคนเราเกิดมาอาจจะแตกต่างเชื้อชาติวรรณะผิวพรรณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็แตกต่างกันแล้วคนเราจะนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามมันแตกต่างกันทั้งนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ในความเป็นมนุษย์เรามีเหมือนกันคือเราเกิดมาพร้อมกับจิตเราใช้ชีวิตอยู่กับจิตแล้ววันหนึ่งเราจากโลกนี้ไปจิตจะเปรียบเสมือนพาหนะที่จะนำพาเราไปเพราะฉะนั้นในห้องนี้เราทุกคนเสมอภาคเท่าเทียมกันเพราะเรามีจิตเหมือนกันและจิตนี้ฝึกได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอจะเล่าต่อไปอาจจะออกมาในแง่ของวิทยาศาสตร์ซึ่งหมอก็ต้องบอกว่ามีคนเขาฟังแล้วเขาบอกว่าชอบใจจังเลยคุณหมออธิบายธรรมะออกมาในแง่วิทยาศาสตร์หมอบอกว่าขอบพระคุณมากแต่ว่าต้องบอกเลยว่าวิชาของพระพุทธเจ้ามีมาก่อนวิชาวิทยาศาสตร์นานมากเพราะฉะนั้นในการที่จะพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธองค์ใช้ตัวเราเป็นเครื่องพิสูจน์สิ่งที่จะพูดนะคะคือพอดีในช่วงที่มาปฏิบัติเนี่ยก็มีอาจารย์แพทย์จากศิริราชท่านก็มาปฏิบัติแล้วก็ได้สนทนาธรรมกันในความที่เป็นสายวิชาวิทยาศาสตร์ไม่ต้องสายวิชาวิทยาศาสตร์หรอกค่ะคนที่มาปฏิบัติทุกคนมักจะมีข้อสงสัยแต่ไม่รู้จะถามออกมาแบบไหนอาจารย์เขามีคำสงสัยที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
เขาบอกว่าคุณหมอขอถามหน่อยเถอะว่าความรู้สิ่งที่พระอาจารย์สอนในเรื่องของจิตเนี่ยความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่ามันคือคลื่นหัวใจที่ส่งมากระทบหมอเลยบอกว่าถ้าอาจารย์ถามแบบนี้หมอต้องตอบว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะอย่างที่เขาทราบกันดีอยู่หัวใจมันอยู่ในช่องทรวงอกทีนี้ก็เลยต้องบอกว่าตำแหน่งจริงๆของหัวใจแล้วโดยปกติเราจะไม่คลำหัวใจที่กึ่งกลางทรวงอกบริเวณลิ้นปี่เพราะตรงนี้ค่ะมันมีกระดูกบางๆกั้นอยู่ทำให้เราไม่สามารถสัมผัสถึงการเต้นของชีพจรได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคลำหัวใจจริงๆหรือไม่ว่าคุณจะเปิดตำรากายวิภาคศาสตร์เล่มไหนหมอทุกคนเรียนมาเหมือนกันหมดหัวใจจะอยู่ตรงกึ่งกลางไหปลาร้าด้านซ้ายลงมาตรงประมาณช่องซี่โครงที่4ที่5เพราะฉะนั้นจะอยู่ประมาณใต้ราวนมซ้ายพอดีทีนี้ได้หันกลับไปถามอาจารย์เขาบอกว่าถ้าอาจารย์คิดว่าเป็นหัวใจจริงๆความรู้สึกที่รับรู้ได้เนื่องจากหัวใจคนเราเต้นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ใช้ชีวิตอยู่ขนาดนี้หัวใจเราก็เต้นวันหนึ่งถ้าเราหมดลมหายใจหัวใจเราหยุดเต้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเป็นหัวใจจริงๆความรู้สึกที่รับรู้ได้ต้องเต้นสม่ำเสมอ60ครั้ง80ครั้ง100ครั้งอันนี้แล้วแต่บุคคลและเมื่อรับรู้แล้วต้องไม่มีการหยุดเต้นเป็นอันขาดพอพูดแบบนี้อาจารย์เขาเลยบอกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ผมจับว่ามันคือความแตกต่างระหว่างหัวใจกับจิตเพราะตำแหน่งแม้มันจะใกล้เคียงกันมากแต่มันคนละตำแหน่งแต่ความรู้สึกที่ผมรับรู้ได้ตรงกลางหน้าอกมันไม่สม่ำเสมอเลยบางทีอยู่ๆมันก็เต้นแรงขึ้นมาบางทีมันเบาๆบางทีมันแผ่วๆบางทีมันตึ๊บๆเหมือนที่พระอาจารย์บอกจริงบางทีมันว่างๆแล้วสิ่งนี้คืออะไรเลยต้องถามทุกท่านกลับไปว่าเคยไหมที่บางทีนั่งสบายๆในห้องเย็นๆแบบนี้ค่ะนึกถึงเรื่องที่ทำให้เครียดสักเรื่องหนึ่งหรือมีเรื่องราวที่ทำให้โกรธอยู่ในใจหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่มีความสุขก็ได้อยู่ๆตรงกลางหน้าอกมันวาบๆขึ้นมาหรือบางทีมันเต้นแรงขึ้นมาสิ่งนี้ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนได้เจอกับจิตของตัวเองแล้วอาจจะสัมผัสได้แต่ไม่รู้จักมันเพราะฉะนั้นอาการตรงนี้มันคืออาการที่จิตกำลังบอกเราว่าอย่าไปเสียกำลังจิตกับความคิดอารมณ์และเรื่องราวต่างๆเพราะจิตคนเราเนี่ยมีกำลังมากแต่ทุกวันเราเสียกำลังไปกับความคิดอารมณ์เรื่องราวภายนอกต่างๆจิตเขาเลยเรียกเรากลับมาบอกว่าให้ปล่อยวางและกลับเข้ามาสู่ที่ที่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นสำหรับหมอจะเปรียบจิตตรงนี้มันเหมือนบ้านที่ปลอดภัยของเราแต่ในสิ่งนี้ที่พระอาจารย์สอนมีอะไรมากกว่านั้นในความรู้สึกที่เรารับรู้ได้ตึกๆสิ่งนี้จริงๆแล้วคือสิ่งที่จิตกำลังแสดงกฎของพระไตรลักษณ์ให้เราเห็นว่าแม้แต่สภาวะจิตเองตรงนี้ค่ะเขาเกิดดับตลอดเวลาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดและดับตลอดเวลาเราเรียกว่าสิ่งนี้มันไม่เที่ยงเพราะมันไม่สามารถคงอยู่ในสภาวะแบบเดิมได้เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่เที่ยงเราก็เลยเรียกว่าสิ่งนี้มันเป็นทุกข์และไม่มีตัวตนเพราะเราจับต้องไม่ได้เอาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เราก็มองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้ในความรู้สึกเพราะฉะนั้นในสิ่งที่จิตกำลังสอนเราว่าเขาเกิดดับนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตนไม่สามารถยึดเอามาเป็นตัวเราของเราได้แล้วเราจะอะไรกับเรื่องราวต่างๆรอบตัวชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองสรรเสริญหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวของเราชื่อเสียงคนเราอาจจะเคยมีชื่อเสียงมีเกียรติยศผ่านมาให้เราชื่นชมให้เรายินดีสุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องผ่านไปเงินทองผ่านมาให้เราใช้อย่างมีความสุขสุดท้ายเงินจำนวนนี้มันก็ต้องหมดไปคนรอบตัวที่อยู่รอบตัวเราที่คิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดสุดท้ายวันหนึ่งเขาก็ต้องจากเราไปเพราะฉะนั้นไม่มีสิ่งใดที่เราจะเอาไปด้วยได้นอกจากจิตดวงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันคือบ้านที่แท้จริงของเราเลยต้องบอกว่าอย่างที่พระอาจารย์บอกมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตเพราะว่าจริงๆคนเราเมื่อเกิดมาเราเกิดมาพร้อมกับดวงจิตซึ่งประภัสสอนอยู่แล้วเขาเรียกว่าจิตที่สุขสงบและสว่างไสวแต่พอดีในการเกิดมาในจุดเริ่มต้นของชีวิตอะเรานำเอาความทุกข์ตีคู่กันมาด้วยเพราะฉะนั้นหมอเลยเปรียบชีวิตมันเหมือนการวิ่งแข่งอะค่ะมันเหมือนการวิ่ง400 เมตรเราเริ่มต้นตรงจุดไหนเราวิ่งมาสิ้นสุดที่จุดเดียวกันเพราะฉะนั้นในการที่คนเรามีจุดเริ่มต้นที่มันดีมากมายขนาดนี้มันคือสิ่งที่เรียกว่าความสุขและความสงบเมื่อคนเราไม่รู้เราก็เลยเริ่มต้นที่จะแสวงหาเริ่มต้นที่จะสะสมแล้วเพราะจริงๆแล้วคนเราต้องการเพียงแค่ความสุขและความสงบที่แท้จริงเราก็เริ่มแสวงหาแล้วเราอยากได้ชื่อเสียงอะมาตอบโจทย์ถ้าเป็นเด็กก็ต้องตอบโจทย์ตัวเองด้วยการที่เรียนให้เก่งเพื่อจะตอบโจทย์ให้พ่อแม่พอใจโต
โตขึ้นมาหน่อยต้องแสวงหาหน้าที่การงานตำแหน่งที่ดีเพื่อจะตอบโจทย์ตัวเองโตขึ้นมาหน่อยต้องมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเพื่อจะตอบโจทย์ชีวิตแต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงสิ่งที่สุดท้ายเราก็ต้องผ่านมันไปเพราะฉะนั้นในจุดมุ่งหมายที่คนต้องการจริงๆอ่ะความต้องการที่แท้จริงของเราทุกๆคนที่นั่งในห้องเนี่ยจริงๆแล้วต้องการเพียงแค่ความสุขและความสงบที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราวิ่งออกไปห่างจากจุดเริ่มต้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่เราลืมว่าจุดเริ่มต้นก็คือจุดเดียวกับจุดสิ้นสุดนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นในการเกิดมาคนเรามีสิ่งนั้นอยู่แล้วเรามีดวงจิตเรามีความสุขความสงบที่แท้จริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติวันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะของเดิมๆเรามีของดีอยู่แล้วกลับมาเป็นคนเดิมที่มีจิตที่สุขสงบมีจิตที่ผ่องใสกลับมาเป็นคนเดิมๆที่ความสุขมันรอเราอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากเรื่องราวเราไม่ได้เริ่มต้นที่คนเราไม่รู้เพราะเราคิดว่าความสุขมันอยู่ข้างนอกเราเลยวิ่งออกไปแสวงหาแต่วันนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าความสุขมันอยู่ข้างในเราจะเรียนรู้ที่จะทิ้งมันไปบ้างปล่อยวางมันไปบ้างแล้วเราจะพบว่าสิ่งที่แท้จริงมันเกิดขึ้นจากข้างในทีนี้ในเรื่องของกระแสค่ะหลายๆคนอาจจะมีความสงสัยเพราะว่าตอนหมอมาปฏิบัติตอนแรกหมอสงสัยมากว่าทำไมพระอาจารย์มาสอนเรื่องของพลังล่ะมันคืออะไรกันแน่แต่จริงๆแล้วพอเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆเลยรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่พลังอะไรเลยแต่เป็นความเชื่อมโยงกันของเรื่องราวรอบตัวของเราเรื่องกระแสเนี่ยอาจารย์เขามีคำถามเหมือนกันว่าพระอาจารย์สอนกระแสสอนทำไมเลยบอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราส่งกระแสกันมือเราไม่ได้ติดกันแต่รับรู้ได้ว่ามีอะไรอุ่นๆเหมือนแม่เหล็กดูดหรือว่าเย็นๆหรืออะไรสักอย่างมากระทบที่ฝ่ามือสิ่งนี้จริงๆแล้วเลยต้องถามว่าเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าบางทีอยู่ข้างๆใครบางคนรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกไม่เห็นจะได้คุยกับคนนี้เลยแต่รู้สึกสบายใจในขณะที่บางทีนั่งอยู่ข้างๆบางคนหรือเดินผ่านหน้าบ้านประมาณ5 วินาทีรังสีอำมหิตไม่รู้มาจากไหนโอ้โหรู้สึกแผลซ่านมาทั่วตัวสิ่งนี้ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าคนเราบางคนมีความสุขแบบนี้ส่งไปถึงผู้อื่นในรูปแบบของกระแสถึงเราจะมองไม่เห็นเราสัมผัสได้ในขณะที่บางคนเต็มไปด้วยความโกรธความหงุดหงิดหรือเราอาจจะหงุดหงิดเราเครียดคนรอบตัวเราก็รับรู้สิ่งนี้ในรูปแบบของกระแสเช่นเดียวกันหมออธิบายง่ายๆในแง่วิทยาศาสตร์นะคะเอาเป็นว่าวันนี้สมมติทุกท่านยังไม่ฝึกจิตสิ่งที่เรารับรู้ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือว่าความคิดที่มันเกิดขึ้นที่สมองสิ่งเหล่านี้เมื่อเรารับรู้แล้วมันจะถูกส่งผ่านเส้นประสาทที่อยู่ทั่วร่างกายและถูกส่งไปประมวลผลที่สมองของคนเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อเราไม่ฝึกจิตต้องบอกเลยว่าสมองคือจอมบงการของชีวิตเราใช้ชีวิตอยู่ตามการควบคุมของสมองเพราะสิ่งที่เรารับรู้เมื่อมันวิ่งมาประมวลผลที่สมองบวกกับเรื่องราวความทรงจำเก่าๆในอดีตกับเรื่องราวที่เราคิดถึงในอนาคตทำให้สมองประมวลผลและสั่งการให้คนเราแสดงพฤติกรรมออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างเช่นสมมติว่าหมอมาที่นี่หมอเจอภาพคนที่ชอบใจสมมติหมอจำคนนี้ได้ภาพนี้ถูกส่งมาประมวลผลตอนแรกภาพนี้ที่ส่งมาหมอจะยังจำเขาไม่ได้หรอกแต่เมื่อถูกส่งมาประมวลผลที่สมองเรียบร้อยสมองเลยจำได้อุ๊ยคนนี้คือคนที่เราชอบใจเขาดูแลเราเป็นอย่างดีสมองเลยบอกว่าเดินไปพูดคุยทักทายด้วยกิริยามารยาทที่ดีสิแสดงอัธยาศัยที่ดีคิดในทางกลับกันนะคะคนนี้ทำให้หมอโกรธมาก่อนหรือคนนี้ทำให้หมอเสียใจมาก่อนสมองอาจจะสั่งการในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คนเราแสดงออกตามที่สมองสั่งการมันทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันและเกิดการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบทีนี้ทำไมคนเราต้องกลับมาฝึกจิตล่ะคะเพราะว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงสุดท้ายแล้วรวมลงที่จิตสิ่งเหล่านี้ที่เรารับรู้สุดท้ายมันจะวิ่งกลับมาที่จิตง่ายๆนะคะแต่ก่อนเมื่อเรามีความคิดเกิดขึ้นสมมุติเรามีความโกรธเกิดขึ้นจิตของเราที่มันรวดเร็วว่องไวมากมันวิ่งไปคว้าความโกรธทันทีเพราะฉะนั้นคนมักจะจมอยู่ในความโกรธแล้วก็บอกตัวเองว่าเรารู้ตัวว่าเราโกรธเรารู้ก็เรารู้ว่าเราโกรธแต่เราทำอะไรกับมันไม่ได้ถอนตัวก็ไม่ได้ผลักมันออกไปก็ผลักไม่ออกอีกสักพักในขณะที่เราหลงวนเวียนกับความโกรธพอดีความเสียใจมันวิ่งแซงหน้าขึ้นมาจิตเนี่ยเขาผลักจากความโกรธมาเกาะกับความเสียใจเพราะฉะนั้นจิตของเราก็จะหลงเข้าไปในอารมณ์ที่เสียใจเราก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเรารู้ตัวว่าเราเสียใจก็ถอนตัวกลับมาไม่ได้อีกสักพักอยู่ๆความสุขมันอาจจะวิ่งแซงหน้าขึ้นมาเขาก็เลยผลักจากความเสียใจมาเกาะกับความสุข
เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเคยถามตัวเองไหมคะว่าเปลี่ยนความคิดกี่เรื่องเปลี่ยนอารมณ์เท่าไหร่จิตของเรามันก็จะหลงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวแบบนี้แหละค่ะเหมือนกับคนที่ไม่มีบ้านที่แท้จริงย้ายบ้านเช่าไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงถลำตัวเข้าไปในอารมณ์หลงวนเวียนอยู่ในอารมณ์และถอนตัวออกมาไม่ได้แต่วันนี้เมื่อเราฝึกจิตแล้วมันเหมือนกับว่าเรามีบ้านที่แท้จริงความโกรธถ้าเราไม่นิยามว่าอารมณ์แบบนี้คือความโกรธความน้อยใจเราไม่ได้นิยามว่ามันคืออารมณ์น้อยใจความเสียใจความยินดีความสุขความไม่ชอบใจถามว่าถ้าเราไม่ให้นิยามกับมันไม่ให้ชื่อมันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งที่มันผุดขึ้นมาใช่ไหมคนก็ตอบว่าใช่มันเป็นเพียงอารมณ์แบบนี้ค่ะก็คือสิ่งที่พระอาจารย์สอนมันคือกระแสที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเมื่อเราไม่เอาจิตของเราไปผูกพันกับมันเราสามารถปล่อยวางและกลับเข้ามาสู่ที่ที่ปลอดภัยได้เราก็อยู่ได้อย่างเป็นอิสระจากเรื่องราวเรื่องนี้หมอเคยไปตอนที่พระอาจารย์ไปสอนที่ประเทศไอร์แลนด์มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณเด็กผู้ชายอายุประมาณ20กว่าดูวัยรุ่นมากเลยแต่ถามคำถามได้ลึกซึ้งมากเขาบอกการฝึกจิตของพระอาจารย์ต่างยังไงกับการฝึกสมาธิพอเราอธิบายให้เขาฟังเสร็จแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เข้าใจแล้วเดี๋ยวเขาจะเปรียบเทียบให้ฟังเขาบอกแต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนไม่ฝึกจิตเหมือนกับตัวเขาเนี่ยเปรียบเสมือนจิตข้างหน้าเนี่ยเป็นสายน้ำที่ไหลเชี่ยวมากเปรียบเสมือนความคิดอารมณ์และเรื่องราวต่างๆพอดีตัวเขาที่เป็นจิตเนี่ยไม่เคยฝึกกระโจนเข้าไปในกระแสน้ำสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องถูกสายน้ำพัดพาไปเพราะตัวเขาไม่มีแม้กระทั่งห่วงยางไม่มีเสาให้ยึดให้เกาะเขาบอกแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเมื่อเขาฝึกจิตแล้วเขาเหมือนคนที่กระโดดขึ้นมายืนอยู่บนตลิ่งเขายืนอยู่อย่างมั่นคงในขณะที่สายน้ำมันก็ไหลของมันอยู่ตลอดมันก็เหมือนกับการที่เมื่อเราฝึกจิตแล้วเราเหมือนคนที่มีความมั่นคงจากข้างในมีที่พึ่งที่ปลอดภัยในขณะที่เรื่องราวต่างๆมันยังมีอยู่รอบตัวเราความคิดมันก็ยังมีอยู่เรื่องราวภายนอกก็ยังมีอยู่แต่จิตของเราไม่เข้าไปสัมผัสกับมันเพราะฉะนั้นวิธีนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามันคือการแยกจิตกับความคิดแยกจิตกับเรื่องราวภายนอกออกจากกันเปิดโอกาสให้เรามีช่องว่างระหว่างจิตกับเรื่องราวภายนอกและให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขและเป็นอิสระจากเรื่องราวเพราะฉะนั้นขออีกนิดนึงนะคะจริงๆหมอพูดได้เป็นชั่วโมงนะคะแต่ว่า มีเรื่องของคนไข้ที่หมออยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมองเห็นภาพชัดขึ้นคือตอนที่เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสุดท้ายพระอาจารย์จะย้ำเตือนเสมอว่าฝึกสิไปสอนคนในตอนแรกคิดว่าสอนแล้วคนเขาจะมาฟังเราเหรอเราเป็นคนธรรมดาแต่จริงๆการสอนเนี่ยผลที่ได้คือเราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะทำได้หรือเขาจะฟังเราหรือเปล่าแต่สิ่งที่ได้คือเราได้เตือนตัวเองให้ได้กลับมาปฏิบัติพอดีตอนนั้นมีคนไข้มะเร็งระยะสุดท้ายเข้ามาเป็นผู้ชายประมาณ50อะค่ะเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดมาจากบ้านคืออยู่ในสภาวะช็อกเลยเพราะว่าคนนี้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยเที่ยวนั้นที่เข้ามาก็คิดว่าคงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายละคงจะไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็จำไม่ได้เลยคือไม่ได้สติเลยคือจำไม่ได้ว่านี่ภรรยานี่โรงพยาบาลหรืออะไรพอมาถึงทีมแพทย์ก็คุยกับญาติผู้ป่วยว่าคนไข้คนนี้พอดีอยู่ในระยะสุดท้ายแล้วนะขออนุญาตไม่ทำอะไรที่อันตรายกับเขาอย่างเช่นเจาะคอปั๊มหรือทำให้เขาเจ็บตัวมากขึ้นของงดเว้นแต่ให้เลือดให้ยาให้น้ำเกลือทุกอย่างเต็มที่ภรรยาบอกว่ารับได้คุณหมอจัดการเลยที่เขาพูดว่ารับได้เนี่ยค่ะภรรยาเขานำส่งมาตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายช่วงเย็นๆประมาณ4 โมงนั่งร้องไห้ตั้งแต่4 โมงเย็นถึงประมาณตี 3เป็นเวรที่หมอต้องขึ้นไปดูคนไข้กลับขึ้นไปดูอีกครั้งหนึ่งกำลังจะเดินกลับมาเลยเห็นเขานั่งร้องไห้อยู่เดินกลับไปคุยกับเขาบอกคุณกลัวสามีจะจากไปใช่ไหมคะเขาบอกว่าใช่เขาเป็นกังวลมากเพราะเขายังมีลูกชายอีก2 คนหมอบอกคุณเห็นหมออายุขนาดนี้ไม่ใช่หมอตายไม่ได้วันนี้หมอเดินกลับไปนอนอาจจะไม่ฟื้นมาคุยกับคุณก็ได้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆหมอคงเสียใจไปตลอดชีวิตว่าไม่ได้บอกคุณว่าการฝึกจิตมันทำยังไงหมอเลยบอกว่าเรามาลองทำวิธีนี้กันดีกว่าเลยสอนเขาข้างเตียงอะค่ะเขาก็นั่งร้องไห้อยู่นะคะบอกเดี๋ยวมาทำวิธีนี้ไปพร้อมๆกับหมอคุณลองสูดลมหายใจยาวๆนะผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางหน้าอกเขาบอกคุณหมอมันเหมือนหัวใจเต้นหมอเลยบอกมันไม่ใช่หัวใจมันอยู่ทางซ้ายตรงนี้คือจิตของคุณจิตเขาบอกคุณว่าอย่าไปเสียกำลังจิตกับความเศร้าโศกความเสียใจความทุกข์ปล่อยวางเรื่องนั้นก่อนกลับเข้ามาในที่ที่ปลอดภัยของเรานะกลับเข้ามาอยู่กับจิตของเราเสร็จแล้วก็ส่งกระแสให้เขาโอ้ยคุณหมอมันอุ่นๆเนอะเหมือนแม่เหล็กดูดหมอเลยบอกว่าคุณคิดดูสิหมออยู่ข้างๆคุณหมอส่งความสุขให้คุณยังรับรู้ได้เลยมือเราไม่ได้ติดกันแต่คุณสัมผัสได้แต่คุณน่ะนั่งอยู่ข้างสามีคุณร้องไห้
คุณส่งแต่ความทุกข์ไปให้เขาเปรียบง่ายๆอะค่ะคนที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเวลาเราไปเรามักจะเตรียมหน้าไปจากบ้านเลยทำหน้าให้เศร้าที่สุดไปยืนอยู่ข้างเตียงเราก็ทำท่าที่สงสารผู้ป่วยมากที่สุดแล้วก็พยายามบอกว่าน่าสงสารจังเลยเจ็บหน้าดูเลยเนอะจะตายเมื่อไหร่เนี่ยถึงเราจะไม่พูดออกไปแต่เขารับรู้ได้อะค่ะมันเหมือนกับว่าคนที่ไปเยี่ยมคนไข้ก็เอาแต่ความทุกข์ไปให้คนไข้หมอเลยบอกว่าเนี่ยคุณนั่งร้องไห้อะคุณส่งแต่ความทุกข์ไปให้สามีเขาสัมผัสได้นะคะเขาสัมผัสได้นะเขาก็เลยบอกว่าวันนี้คุณอยากให้สามีคุณมีความสุขคุณส่งความสุขให้เขาสิคืนนั้นตั้งแต่ตี 3เขาก็เลยเอามือแตะกลางหน้าอกสามีซึ่งยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็กระซิบข้างหูบอกดูจิตไว้นะดูจิตไว้นะเสร็จอีกมือหนึ่งเขาพยายามส่งกระแสให้ค่ะเช้ารุ่งขึ้นลูกใหม่2 คนซึ่งลูกไม่เคยเจอพระเลยสอนลูกเองเลยลูกจิตอยู่ตรงนี้นะแผ่เมตตาให้พ่อทำแบบนี้นะพอเราเดินผ่านไปผ่านมาไม่ว่าเราจะให้การรักษาในครอบครัวเขายังยืนส่งกระแสอยู่เชื่อไหมคะว่าจากคนที่เราคิดว่าเขาจะจากไปอย่างสงบอย่างแน่นอนผ่านไป2 วันคนไข้คนนี้ลุกขึ้นมาทานอาหารปกติพูดคุยปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นหมอไม่รู้สึกว่ามันเป็นความมหัศจรรย์อะไรเพราะว่าดีใจว่าเขาตอบสนองต่อการรักษาได้ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจคือคนไข้เขาบอกคุณหมอครับคุยกับผมหน่อยสิมีเวลาไหมเลยบอกว่าค่ะเขาบอกคุณหมอคงเห็นว่าผมนอนแล้วไม่รู้สึกตัวอยู่ใช่ไหมครับเลยบอกว่าใช่ค่ะใครๆก็เห็นแบบนั้นเขาบอกคุณหมอเชื่อไหมว่าที่ผมนอนแล้วไม่รู้สึกตัวอยู่ผมสัมผัสได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างมันถึงความสุขที่ส่งมาถึงตัวผมวันนี้ที่ผมกลับมาได้ผมเชื่อว่าผมเกาะจิตของผมกลับคืนมานะเขาบอกผมไม่รู้ว่าจะเหลือลมหายใจอีกเท่าไหร่แต่จะฝึกจิตไปเรื่อยๆสิ่งนี้ค่ะมันเป็นเหมือนตัวอย่างง่ายๆคนเราทุกคนนะคะถ้ามีโอกาสอย่างคนคนนี้แน่นอนว่าเราได้เกาะจิตของเรากลับมาสร้างบารมีได้บอกต่อคนแต่วันหนึ่งทุกคนต้องจากไปอย่างแน่นอนเราจะเลือกจากไปอย่างคนที่จากไปเลยหรือจะเลือกจากไปอย่างคนที่มีที่พึ่งแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีจริงๆที่ท่านบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ครบรอบด้วยและเป็นโอกาสที่ทุกๆท่านได้มาเจอกับสิ่งที่หมอต้องบอกเลยว่ามันดีที่สุดในชีวิตแล้วกลับมาพบกับจิตของเราเกิดมาชีวิตหนึ่งได้เจอกับจิตของตัวเองคุ้มที่สุดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเมื่อเรากลับมาเป็นคนเดิมที่มีความสุขและความสงบแล้วอย่าลืมแบ่งปันและบอกต่อสิ่งนี้ไปให้ผู้อื่นเขาได้รับความสุขเช่นเดียวกับเราด้วยเพราะว่ายิ่งบอกต่อก็เหมือนกับการสร้างบารมีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ต้นทุนบุญกุศลของชีวิตกับจิตเรากลับคืนมาแล้วกำไรชีวิตที่เกิดขึ้นข้างหน้าไม่ได้เกิดจากการที่เราสะสมอะไรแต่เกิดจากการที่เรากล้าปล่อยวางเรื่องราวลงไปวันละเล็กวันละน้อยเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสุขของเราจะเติมเต็มอย่างแน่นอนและถ้าความสุขแบบนี้มันแผ่ขยายไปได้หมอเชื่อนะคะว่าสันติภาพมันจะกลับมาอีกครั้งบนโลกใบนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขค่ะขอบคุณค่ะ